ยามเช้ากำลังขึ้นสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศรอบทิศว้าวสบิกโฟแจ่มและแหลมเลยค่ะคุณผู้ชมคะลองแล้วค่ะลงสู่ทะเลค่ะวันนี้ไปตกปลาใหญ่กันเลยค่ะยังไม่ทราบว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมติดตามแล้วกันนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็คลื่นแรงมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะคลื่นแรงบรรยากาศ in the morning บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชมคะคลื่นก็จะแรงนิดนึงค่ะโอ้โอ้คลื่นกระแทกคลื่นค่ะคุณผู้ชมค่ะแรงระวังไปแล้วค่ะเรือใหญ่อลังการค่ะคุณผู้ชมค่ะคนมาเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะโตขึ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าก็อากาศจะเย็นๆนิดนึงไม่นิดเลยค่ะคุณผู้ชมใส่เสื้อ3 ตัวเลยค่ะดูคลื่นสิคะคลื่นมาแรงมากคลื่นมาแรงจริงๆค่ะคลื่นซัดนี่แบบขนาดหินยังกร่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแท่นนี้ต้องถล่มทลายค่ะตะวันกำลังโผล่ค่ะคุณผู้ชมไปแล้วค่ะคลื่นแรงมากเลยค่ะอากาศดีจนหนาวสั่นนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้ทีมงานค่ะทีมงาน ทีมงาน5-6 คนค่ะยืนรอบิ๊กโบ๊ทค่ะคุณผู้ชมค่ะยืนรอบิ๊กโบ๊ทค่ะคลื่นแรงมากปูถล่มทลายโอเคได้เวลาขึ้นบิ๊กโบ๊ทของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมจิบกาแฟก่อนนะคะการที่ดูค่ะขึ้นเรือของเราเองบรรยากาศดีจนสั่นตื่นเต้นคนจะรอขึ้นเรือเยอะมากอันนี้อีกคันนึง
ณ5-6 คนค่ะวันนี้7 คนกับคนขับหรือเปล่าไม่แน่ใจคือเรือคันนี้ค่ะที่ต้องขึ้นค่ะรอล้างสัมภาระเรียบร้อยโอเคค่ะเราชมตอนต่อไปเลยนะคะขอบคุณค่ะ